หลายคนมักบอกว่าโมเดลที่ดีต้องใช้แต่ควอดเท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ผิดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถูก100%เช่นเดียวกัน ตามตัวอย่างทั้ง6แบบที่ผมจะอธิบายให้เข้าใจว่าถึงแม้โมเดลจะเป็น all quad ก็ไม่ได้หมายความว่ามันคือโมเดลที่ดีนะครับ โมเดลที่ทุกคนได้เห็นทั้ง6แบบนี้นะครับดูผิวเผินแล้วอาจจะเหมือนกันนะครับแล้วก็ดูโอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ผมจะเปิด wireframe ให้ดูเห็นไหมครับว่าแต่ละโมเดลนะครับมี topology ที่แตกต่างกันนะครับบางชิ้นนะครับก็อาจจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าผมใช้วิธีการนะครับขึ้นงานนะครับแล้วก็เพิ่มนะครับทำให้อ่าตัวขอบมันคมนะครับโดยใช้วิธีที่แตกต่างกันนะครับก็จะเห็นอีกว่าทำไมโมเดลในแถวที่2นะครับมีนะครับความหนาแน่นของ geometry ที่มากกว่าด้านบนนะครับแล้วก็แถวที่3นะครับก็จะเห็นว่า topology เนี่ยดูแปลกๆนะครับแล้วก็มีนะครับการทำ edge distribution นะครับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้แหละคือความหมายนะครับของคำว่าถึงแม้นะครับโมเดลนะครับจะเป็น all quad ทั้งหมดก็ไม่มีอะไรการันตีนะครับว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะครับจะดีนะครับเรามาดูนะครับอันนี้จะเป็นโมเดลนะครับที่ผมเจาะทำเป็นหน้าต่างออกไปแล้วก็มีการนะครับเบเวลนะครับขอบให้มีความโค้งนะครับเพื่อที่เรานะครับจะได้มาสาธิตให้ดูว่าเวลาจะทำงานนำไปแก้ไขกับเพื่อให้ใช้งานกับ Sub-D Modifier เนี่ยได้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับผมจะ Copy นะครับตัวนี้ขึ้นมาโดยคนปกตินะครับก็อาจจะใช้วิธีแบบเดียวกับตัวนี้นะครับวิธีที่6ตัวนี้นะครับเป็นโมเดลชิ้นที่5นะครับผมก็จะใช้ knife tool นะครับในการตัดแล้วก็เชื่อมนะครับหรือว่าเราจะเพิ่มนะครับ support edge ก็ได้นะครับเวลาเพิ่ม support edge นะครับถ้าอยากให้มันเรียงนะครับตามจุด vertex ก็เปลี่ยนนะครับตัว snap มาที่ vertex นะครับ Ctrl R นะครับ Ctrl ค้างนะครับแล้วก็เชื่อมได้เลยแล้วเราก็จะทำการกด A เลือกทั้งหมดนะครับ Alternate E นะครับ Extrude Face along normals นะครับเพื่อเพิ่มความหนาเสร็จแล้วเราจะมาทำการเพิ่ม Support Edge กันนะครับมาที่ Select นะครับกด Sharp Edge นะครับแล้วเราก็เช็คดูว่ามันเลือกได้ถูกไหมนะครับตรงมุมซ้ายล่างก็จะมีองศานะครับให้เราปรับนะครับอันนี้คือวิธีที่คนทั่วไปนะครับหรือมือใหม่พูดง่ายๆว่ามือใหม่มักจะใช้กันนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำการนะครับกระจายนะครับช่องว่างระหว่าง Edge ให้เท่ากันนะครับแล้วเราก็ใส่ Sub-D Modifier ลงไปได้เลยนะครับอันดับแรกนะครับที่เรามักจะเจอเลยนะครับก็คือนะครับอาการ Pinching นะครับตรงมุมนะครับตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันมีอาการ Pinching อย่างเห็นได้ชัดนะครับในบางกรณีเนี่ยอาจจะเห็นได้นิดหน่อยนะครับมาดูด้านล่างนะครับตรงเนี้ยเห็นถ้าใครที่โมเดลจนชำนาญแล้วเนี่ยจะจับเห็นอาการ pinching ได้ชัดเจนนะครับเราปรับเป็น matte cap เนี่ยปรับให้มันสะท้อนแสงเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดขึ้นเห็นนะครับตัวนี้คืออาการ pinching เพราะอะไรนะครับมันถึงเกิดอาการ pinching นะครับ
อันดับแรกนะครับคือตรงนี้นะครับมีขนาดไม่เท่ากัน age ตัวเนี้ยจำที่ผมบอกเสมอไหมครับว่าเวลาเราทำงานนะครับบน sub demodifier เราควรกระจาย age ให้เท่ากันนะครับถ้ามันไม่เท่ากันเนี่ยโอกาสที่จะเกิดอาการแปลกๆเนี่ยมันจะมากับตรงนี้อันนี้ก็คือปัญหาตัวเนี้ยเล็กมากตัวนี้ใหญ่มากนะครับวิธีนะครับถ้าเราอยากจะเดินโทโปโลจีแบบนี้ตัวเนี้ยจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันเล็กลงนะครับเราอาจจะผมย้อนกลับไปก่อนนะครับเราอาจจะเพิ่มนะครับเพิ่มลูปคัทกระจายนะครับให้พยายามให้ช่องเนี่ยมันออกมาดูเท่ากันนะครับอาจจะไม่ต้องถึงขนาดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป๊ะๆนะครับแต่ว่าพยายามให้ออกมาดูอย่างนี้ดูดีที่สุดนะครับแล้วเราก็extrude ไปอีกรอบนะครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับเลือก Sharp Edge นะครับเพิ่มนะครับ Support Edge แล้วก็ต่อนะครับจุดให้ออกมาเป็นควอตนะครับทั้งหมดได้ยิ่งดีนะครับตัวเนี้ย Nsoft นะครับมีคำสั่ง analyze นะครับเพื่อเช็คนะครับว่าตรงไหนเนี่ยจะเห็นนะครับมีไตรหรือเมนก่อนไหมถ้ามีเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแล้วก็จะไฮไลท์นะครับสีให้เราเห็นได้ชัดนะครับแล้วเราก็ใส่ sub demodifier อาจจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยเส้นนะครับความต่างมันน้อยลงขึ้นนะครับฉะนั้นนะครับผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็จะมี pinching อยู่มีแน่นอนนะครับเวลาเราทำนะครับedge flow แบบนี้ยังไงมันก็มีนะครับแต่มันอาจจะน้อยลงนะครับหรืออาจจะมองไม่เห็นอาจจะเห็นว่ามันมีนะครับอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นโทโปโลจีที่โอเคโอเคนะครับยังไม่ถึงกับว่าดีจนไม่เห็นพินชิ่งเลยนี่ผมยกตัวอย่างแรกให้ดูโอเคเราเรามาดูนะครับตัวอย่างที่2ตัวนี้นะครับผมก็จะอันนี้ใกล้เคียงกัน extrude ไปเหมือนเดิมคราวนี้นะครับเราจะนะครับเพิ่ม support edge แต่ไม่เลือกมุมตรงนี้ผมไม่เลือกมุมตรงนี้นะครับเพิ่มนะครับ support edge เข้าไปใส่ sub d modifier นะครับจะเห็นว่าตรงขอบมุมเนี่ยมันดูนะครับมีความโค้งมนมากขึ้นนะครับบางคนนะครับก็จะทำแบบนี้นะครับเพิ่มนะครับลูกคัดเข้าไปแบบนี้เพื่ออะไรนะครับเพื่อดันนะครับให้ edge นะครับตรงนี้เนี่ยมันมีความหนาแน่นมากขึ้นนะครับข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะได้นะครับงานนะครับโอเคขอบคมแล้วดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าสังเกตดีๆเห็นไหมครับ
ตรงที่มันเป็นนะครับขอบมุมโค้งนะครับอันเนี้ยเป็น flat surface ไม่เห็นปัญหาเมื่อไหร่ที่เป็นขอบมุมโค้งจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันมีการเพิ่มนะครับความหนาแน่นขึ้นฉะนั้นนะครับ geometry ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นแล้วมันก็จะเกิดเป็นอาการอย่างนี้นะครับpinching เห็นแบบได้ชัดเลยตามขอบตรงนี้นะครับอันเนี้ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ all chord นะครับไม่มี n กรไม่มีไตรนะครับผมเปิด n soft เช็คให้ดูเห็นไหมครับไม่มีเลยนะครับแต่งานที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ดีอันนี้ก็คือหมายความว่าเราทำ topology ได้ไม่ดีนะครับเราจะมาดูตัวอย่างการแก้ปัญหานะครับโจทย์นี้นะครับวิธีที่นิยมใช้ก็คือนะครับผมยกตัวอย่างแรกให้ดูเพิ่มความหนาไปนะครับเสร็จแล้วนะครับเลือก Sharp Edge เหมือนเดิมทำการ Mark Sharp นะครับใส่นะครับ Sub Demodifier ลงไปนะครับแล้วก็ดูนะครับอาจจะซับเดี๋ยวผมแยกให้ดูอันนี้ซับ1ครั้งอันนี้2ครั้งนะครับโอเคแล้วเราจะหลักสำคัญนะครับเราต้องมาร์กชาร์ปเอาไว้เพื่อนะครับที่จะเพิ่มนะครับความหนาแน่นนะครับโดยไม่เสียนะครับเคอร์ฟนะครับไปถ้าเราเลือกเป็น simple เห็นไหมครับตรงเนี้ยมันจะไม่มีความโค้งแล้วแต่ตรงนี้จะโค้งนะครับแล้วเราก็ apply modifier ลงไปนะครับเสร็จแล้วนะครับทำการนะครับ clear mark sharp หรือว่า edge crease ออกไปให้หมดนะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราสามารถนะครับเลือกนะครับ edge loop ด้านในนะครับแล้วก็ bevel มันนะครับแล้วก็ใส่ sub d modifier เข้าไปนะครับเรามาดูผลลัพธ์นะครับจะเห็นว่านะครับไม่มีอาการ pinching เลยนะครับจะเห็นว่าเนียนมากแล้วก็ยังพอนะครับคงความนะครับคมของขอบนะครับอาจจะมีความโค้งบ้างแต่ว่าก็คมขึ้นนะครับตัวนี้ผมซับไปที่ level 2 apply ไปเลยนะครับตัวนี้นะครับเราใส่sub d modifier เข้าไปนะครับแล้วก็อย่าลืมเคลียร์มาไปด้วยนะครับจะเห็นนะครับว่าคล้ายนะครับกับอันด้านซ้ายแต่นะครับตัวขอบเนี่ยมันมีความคมขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้คมเท่าตัวนี้แต่ก็คมขึ้นจะเห็นว่ามันคมขึ้นนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเราทำการเพิ่มนะครับความหนาแน่นของ geometry เวลา sub demodifier มันทำการเพิ่มresolution จะเห็นว่าตัว geometry มันบีบเข้ามาเพิ่มมากขึ้นขอบมันก็คมขึ้นนะครับตามตัวนะครับไปตามเดียวกันนะครับอันนี้คือ1เทคนิคนะครับที่ใช้กันแพร่หลายนะครับเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเวลาเราเจอ curve surface นะครับถ้าเราใช้ topology แบบนี้นะครับก็จะเกิด pinching ได้นะครับหรือแบบนี้ก็จะเกิด pinching ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเราไปเพิ่มความหนาแน่นนะครับการทำแบบนี้เนี่ยจะเห็นว่าedge distribution นะครับหรือระยะห่างระหว่างช่องเนี่ยมันดูสวยงามนะครับดูเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเพียงแค่เราอาจจะเสียนะครับความคมของขอบไปบ้างแต่อันนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับเราแลกนะครับกลับมาด้วยนะครับความเนียนของพื้นผิวตรง curve surface นะครับก็จะเนียนขึ้นนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับเรายังนะครับสามารถใช้เทคนิคนี้เนี่ยก็คือเราจะลดนะครับ density นะครับของตัวโมเดลไปนะครับแล้วก็ใช้นะครับ
Mark Sharp เอานะครับแบบนี้ใช้ Mark Sharp เอาก็จะเห็นว่าพื้นผิวเนี่ยเนียนเลยแล้วก็ขอบคมมากเลยอันนี้คมอันนี้ถือว่าคมมากๆนะครับหรือนะครับเราจะใช้เทคนิคนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนอาจจะเห็นว่ามันจะต่างกับตัวนี้มันจะต่างกับตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเราทำการ bevel นะครับ edge loop ด้านในเนี่ยให้มันเคลื่อนออกมาด้านนอกเพื่อให้ทำขอบเนี่ยมันคมนะครับแต่นะครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับคือเห็นไหมครับตรงเนี้ยมันมี edge pull เกิดขึ้น edge pull นะครับถ้าอยู่ผิดตำแหน่งนะครับมันก็จะเกิด pinching ได้เช่นเดียวกันนะครับวิธีนะครับที่โอเคที่สุดนะครับเราสามารถใช้แบบนี้ผมคลิกฟิลไปนะครับ inset นะครับครั้งหนึ่งนะครับถ้าดูว่าขอบเนี่ย inset ไม่เท่ากันนะครับง่ายๆ apply scale ไปครั้งหนึ่งก่อนแล้วมันก็จะเท่ากันแหละนะครับเราดันนะครับไม่ให้มีนะครับ edge pull มาอยู่ตรงมุมขอบตรงนี้แล้วก็ลบ face ทั้งหมดออกไป extrude เหมือนเดิมโอเคแล้วเราก็นะครับเพิ่ม edge loop ด้านออกไปข้างนอกเช่นเดียวกันนะครับตรงด้านบนก็เพิ่ม support edge ลงไปนะครับเทคนิคนี้มันเป็นการนะครับผสมผสานนะครับระหว่างนะครับการไม่ให้มีจำนวนนะครับgeometry ที่มากเกินไปนะครับแต่ว่าเราก็ยังคงนะครับ edge flow นะครับแล้วก็edge distribution ที่ดีอยู่ได้นะครับโดยนะครับถ้าเราอยากจะเพิ่มให้ตรงนี้เนี่ยมันมีความคมขึ้นนะครับเราก็แค่เพิ่มความหนาแน่นเข้าไปอีกนะครับมันก็จะคมขึ้นนะครับแต่ว่าตัวนี้เราดันนะครับ edge pull ให้ออกมาอยู่ด้านนอกนะครับจะแตกต่างกับตัวนี้ตัวเนี้ยมันเข้าไปอยู่ตรงขอบมากเกินไปนะครับถ้าขอบมันมีความโค้งเข้าไปอีกนะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับมันมีปัญหาตรงนี้นะครับเห็นได้ชัดนะครับตรงเนี้ยขอบมันจะดูนะครับเหมือนโดนดึงออกไปนะครับแต่ว่างานตัวนี้เนี่ยมันไม่โดนดึงเนื่องจากนะครับเราดันนะครับให้โผล่ออกไปอยู่ด้านนอกนะครับอันนี้คือเบสิกนะครับที่ต้องจำเอาไว้ว่า edge pull เนี่ยยังไงเราหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่นะครับเราสามารถย้ายตำแหน่งนะครับไปอยู่ในจุดที่ไม่เกิดปัญหาได้นะครับถ้าเป็น flat surface ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ถ้าเป็น curve surface ตรงเนี้ยบางครั้งนะครับมีนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการสาธิตให้ดูนะครับว่าถึงแม้ตัวโมเดลจะเป็น all cost ก็ไม่ได้หมายความว่าผลลัพธ์มันจะออกมาดีเสมอไปขึ้นอยู่กับการที่เราวางคอร์สนะครับให้ topology ออกมาเหมาะสมกับตัวโมเดลนั้นๆได้ยังไงนะครับหวังว่าความรู้ในวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ